สวัสดีครับมาพบกับตั้มนะครับ วันนี้ตั้มจะพามากินน้ำตกครับ น้ำตกหมูครับ เรามากินน้ำตกหมูกันเลยนะครับ กับข้าวเหนียวร้อนๆเพิ่งไปซื้อมาเลยครับข้าวเหนียวมาเรามากินน้ำตกกันอร่อยอร่อยแซ่บไปออกไปไหนมาไหนก็ปิดปากด้วยนะครับใส่ผ้าปิดจมูกแล้วโรคกำลังระบาดเลยน่ากลัวมากเลยน้ำตกครับเอาเลยเขาข้าวเหนียวร้อนๆลองกินดูกันนะครับอร่อยมากเลยอาหารอีสานเนื้อหมูผมเพิ่งหัดทำ YouTube น่ะผมก็ยังไม่รู้เลยว่าผมจะต้องทำอะไรถนัดอะไรบ้างผมก็ยังไม่รู้ตัวเองว่ามันจะไปในทางไหนตัวเองชอบในทางไหนตอนนี้ก็ทำจับฉ่ายไปก่อนนะครับทำได้ทำอันไหนที่ทำได้ผมทำลงไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งว่ากันนะครับอันไหนที่ไม่ดีผมก็ขอโทษล่วงหน้าไว้ก่อนเลยนะครับนะอร่อยอย่างนี้เลยหมูมาผักอร่อยครับมากินเป็นเพื่อนกันหรอพี่ๆน้องๆมากินด้วยกันครับ
เอามาตอนนี้โรคโควิดก็กำลังระบาดเลยนะคนไปไหนมาไหนก็ใส่แมสใส่ผ้าปิดจมูกกันด้วยนะครับเป็นห่วงถ้าเป็นไม่ได้หลีกเลี่ยงที่ชุมชนนะครับไม่ต้องเข้าไปแต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็มีผ้าปิดจมูกใส่ผ้าปิดจมูกก็ค่อยเข้าไปก็ได้นะครับอร่อยมากเลยข้าวเหนียวร้อนๆจิ้มแบบสุดยอดหมูครับ เป็นชิ้นเลยน่ากินมากอร่อยมากมากินน้ำกันนะอร่อยครับ หมดแล้วนะครับก็หมดแล้วนะครับ ข
ขอบคุณมากครับที่รับชมบ๊ายบาย